สวัสดีค่ะ Are you ready to learn Thai today? White flour, แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ wheat flour, แป้งสาลี แป้งสาลี high grade flour, แป้งขนมปัง แป้งขนมปัง self-rising flour, แป้งเค้ก แป้งเค้ก corn flour, แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพด rice flour, แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า glutinous rice flour, แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว tapioca flour, แป้งมันสำปะหลัง แป้งมันสำปะหลัง cassava flour, แป้งมัน แป้งมัน arrowroot flour, แป้งเท้าใยม่อม แป้งเท้าใยม่อม coconut flour, แป้งมะพร้าว แป้งมะพร้าว semolina, แป้งหมี่หยาบ แป้งหมี่หยาบ mung bean flour, แป้งถั่วเขียว แป้งถั่วเขียว potato starch, แป้งมันฝรั่ง แป้งมันฝรั่ง baking soda, เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา baking powder, ผงฟู ผงฟู white sugar, น้ำตาลทราย ขาว น้ำตาลทราย ขาว brown sugar, น้ำตาลทรายธรรมชาติ น้ำตาลทรายธรรมชาติ soft brown sugar, น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง palm sugar, น้ำตาลปึก น้ำตาลปึก icing sugar, น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่ง crystalline sugar, น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวด molasses, กากน้ำตาล กากน้ำตาล salt, เกลือ เกลือ rock salt, เกลือสินเทา เกลือสินเทา Thank you for watching. Please like, subscribe, and share. You also can support my work at Patreon. ขอบคุณค่ะ